ครับ สวัสดีคสวัสดีรัครัขอต้อน บ รับท่านเข้าสู่บาฮีชาแนลจ้ากับคอนเทนต์นี้นะครับคอนเทนต์ที่ทำให้เรายิ้มหวานนอนยิ้มหวานไปเลยนะจ๊ะกับมิสติและลูกพีชกันมีนะครับสเปเชียลอีพีสามจ้า อันนี้เป็นรีแคปนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะมาสั้นๆง่ายๆว่าดีจังเลย ขอบคุณครับ สวัส ดี ดีครับขอบคุณครับ ค่ะ อืม เอาให้ แล้ว เป็น ข อ อ ย่าง บ นี้ คุ ได้ ณ ไหม ที่โอนเงินมารัวๆด้วยนะครับ เอ ขอบ อ คุณจริ ข ง อบคุณก่อนขอบคุณ เดี๋ยว ก่อน ก่อน เป็น คำว่า ไง รวมมาจากไหนก่อน เออ ข ไม่ อบคุณ ได้ นะครับ ร ข อ อ บบ คุณ นี้ ทุกการสนับสนุนนะครับน่ารักมากๆ อื นะครับ อื ม ม มันบอกเราเนอะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมันจะมีคนดูอ่ะมันจะมีคนที่แบบใช่ ว่าใช่ agree ไปกับเราอะไรอ มี ย่างเงี้ยมากดลงกดไลค์มีมาคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย อืม น่ารัก ขอบ มาก คุณหมดเลยนะครับไลค์ subscribe หัวใจแชร์นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางเหมือนกัน อื เนาะ ม ขอบคุณนะครับ ก็ ขอบคุณ JMTV ด้วย อันนี้ก็น่ารักเพราะว่าเป็นบอกว่าเจ้าของคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ให้กับพวกเราเน อื อะ มทำเรื่องไหนก็ไม่ผิดหวังเนาะ ใช่ ดูได้ ใช่ ด้วยทุก ใช่ เรื่องจริง ใช่ แล้ว อื ก็ ม ทุกคนครับเราได้คิวของคุณณัฐพงศ์มงคลสวัสดิ์ X แล้วนะ yes อืม เดี๋ยวมาพูดมาคุยกันใครอยากฝากคำถามอะไรก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้ยังทันนะจ๊ะคลิป อื นี้ยังทัน ม แน่นอนจ้ะทันไหมไม่ทันแล้วจ้ะขอโทษ ไม่ทันแล้วจ้ะเพราะว่า tomorrow แล้ว ลืม เออ ขอ ไม่ โท น่า ษ ทั นะ น ฮะ ละ ไม่น่าทันละแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะถามให้ทุกคนเองเพราะพวกเรานั้นปากฮีไงนึกออกปะปากฮีชาแนลอยากอืม ปากฮีเรื่องอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยอยากถามเรื่องอะไรก็ อื ถาม ม เงี้ยใช่ โอ ใช่ เค มาถึงการรีแคปของ EP 3แล้วจ้ะทุกคนจ๋ารู้สึกแบบไหนยังไงกันบ้างไหนลองพูดสิไหนขอฟังนะ อืม เข้มข้นขึ้นอย่างคาดหวังนะ อืม อืม เออเพราะก็คิดนะแบบไอ้4 EP เนี่ย มันจะต้องใส่อะไรลงไปบ้าง ใน อืม ภาคต่อให้มันสมบูรณ์ ไม่เกินไม่ขาดมันก็ไม่ได้ทำง่ายนะ เออ อืม ก็ส่งได้ดีเพราะก็คิดว่า การเอาแบบว่ามีมือปืนมารอบยิงก็เป็นไอเดียที่รู้สึกว่า มันถูกช่วงถูกจังหวะ แล้วก็เป็นซิตูเอชันที่มันเหมาะสมอะนะกับการที่จะ drive ต่อไปถึง EP สุดท้าย แล้วความน่ารัก ความหวานความคลั่งรักนั้นก็ยังไม่แผ่ว อืม เสียงหัวใจยังเพราะเลย ฉันเกลียด อืม อืม คือไปว่าสุดแล้วก็สุดได้อีกเล่นไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องนับถือคุณเอกเนาะเรื่องมุกก็คิดไปได้จริงอะแบบว่าไปได้สุดแล้วนะก็ยังมีไปอีกไปอีกไปอีกในทุกๆ EP แบบไม่หมดอะส่วน EP นี้ที่ป๊อบชอบก็ยังชอบเรื่องโลเคชันอยู่นะเพราะรู้สึกว่ามันในทุกโลเคชันน่ะ มันมีความแกลนของมันเนาะอย่างที่พูดไป EP อืม ที่แล้ว แต่นอกเหนือจากโลเคชันที่มันแกลนอลังการยิ่งใหญ่แล้วอะมันบอกศักยภาพของครอบครัวตระกูลนี้แล้วอะเนอะแต่สิ่งที่เหนือไปกว่านั้นคือการครอบครองพื้นที่นั้นแล้วสองคนนี้ทำเอาอยู่อะ อืม เออทั้งพี่ทั้งน้องอ่ะอย่างซีนที่ป๊อปเห็นคือหลังซีนโหนกหูถ่ายโคตรสวยเลยที่ออกไปนอกประตูแล้วไปยืนตรงบัลคอนี่เนาะเรียก ข้างน เต็ อก อืม เออ ใช่ โอ้โหสุดภูเขาแล้วชายสองคนยืนหันหลังอ่ะแต่เอาอยู่อ่ะคือเป็นการครองพื้นที่ที่แบบสมบูรณ์มากคือบางทีเรื่อง space ในโลเคชันน่ะถ้าตัวละครไม่สามารถครอบครองพื้นที่ได้อ่ะโลเคอืม ชันจะกินนักแสดง ใช่ มันจะดูแบบไม่มีพลัง แต่นี่คือแบบด้วยการถ่ายด้วยเนอะด้วยเฟรมที่แบบยืนข้างหลังเราด้วยความที่ลายบอดี้ของปอนค่อนข้างจะแบบนะสูงกับอืม มุมถ่ายที่มันเป็นแบบมันมีผ่านเฟรมอะไรเข้าไปก่อนอะไรเงี้ยก็องค์ประกอบทุกอย่างมันส่งหมดเลยเพราะดูเฟรมนี่โหดูยิ่งใหญ่ว่ะแล้วก็มานั่งคิดอะไรที่มันทำให้ยิ่งใหญ่โลเคชันเหรอไม่ใช่อย่างเดียวเว้ยตัวนักแสดงที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ การ body language ที่มันเริ่มตั้งแต่ยังไม่มีบทพูดอะแล้วกับวิธีการถ่ายทำแบบนั้นน่ะเออมันคือการประกาศอาณาจักรแบบยิ่งกว่าหมาป่ามันคือเจ้าป่าสิงโตแบบยืนคำรามอยู่ตรงนั้นแล้วแบบฉันภูเขานี้ของฉันน่ะเออดีไอ้เดนยาไหนพี่ปอนทเออ ำอืม
แล้วก็มาชิวาว่าต่อไอ้ชิวาวาวะสิเป็นยาเแล้วก็ออไซบีเรียนชิวาวาเฮัสกี้ฮัสออ เกี้แต่ซีนที่ชอบเลยนะคือซีนที่พี่น้องคุยกันผ่านกระจกเลิศอืมเนาะใช่ใช่สวยแบบจริงเฟรมสวยคือด้วยความที่สถานที่อะโลเคชันมันทอล์กอยู่แล้วพร็อพก็ทอล์กหนักด้วยการเอาอีกระจกที่แบบต้องส่งนี้ด้วยนะถ่ายแล้วต้องยือืมนกันแบบนี้แต่เลือกที่จะถ่ายผ่านกระจกทั้งหมดเลยโดยที่ไม่ให้สองคนเนี้ยหันมาคุยกันเลยเพราะอืมมันเป็นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องอดีตมันเรื่องแล้วการพูดอ่ะ มันเป็นเรื่องของความเจ็บปวดที่มันสะท้อนความรู้สึกซึ่งกันและกันน่ะถ้าหันหน้าอืมมาพูดมันจะได้อีกฟิลหนึ่งอ่ะอืมมันจะไม่ได้ฟิลนี้ที่เรารู้สึกว่าเขารู้สึกว่ามันมีความห่างเหินในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแม่เสียนะอืมถ้าเป็นครอบครัวปกตินี่คือความพังทลายของครอบครัวระดับใหญ่นะแต่กับเด็กสองคนที่เขาถูกทอดทิ้งมาเนาะผมไม่อืมได้ดูอืมอีพีแล้วแต่ว่าจับประเด็นได้ว่าน่าจะอันนั้นเลถูกทิ้งยซีนนั้นเลยซีนนั้นแหอืละซีนม พ่อเออนั่นแหละกับการเลือกถ่ายทำที่ให้เห็นหน้าสองคนผ่านกระจกอะเพราะว่ามันเวิร์กมากในเรื่องของการสะท้อนความรู้สึกซึ่งเราก็เห็นในอีพีที่แล้วที่มันสะท้อนผ่านชั้นสองเนอะที่ทะลุน้ำลงมาอีพีนี้ให้มองผ่านกระจกแล้วก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันน่าจะมีโมเมนต์หนึ่งที่แบบจะมีไหมที่จะหันหน้ามาคุยกันแล้วเขาก็หันมานิดหนึ่งซึ่งจังหวะใช่ดีหมดเลยเพราะวางแผนมาได้ละเอียดอ่ะเพราะรู้สึกว่าคุณเอกเขาเห็นความโรแมนติกมันไม่ใช่โรแมนติกในเรื่องแค่ความรักของคู่รักอ่ะมันคือความโรแมนติกพี่น้อของงอืพี่น้อม งมันคือการทรีตที่ brotherhood เออมันคือความคลั่งอืมในในในความผูกโยงกันของตัวละครอะที่ถูกอืมถ่ายทำออกมาแล้วรู้สึกว่าแบบว่ะน้องคนนี้เขาถึงได้รู้สึกว่าแบบเขาไม่ได้รู้สึกขาดอะไรมากอะเพราะว่าพี่ชายเขาดูแลดีใช่ปะแต่เหนือไปอืมกว่านั้นนะไอการที่พูดว่าแบบโชคดีจังที่มีคุณทีหรือคุณเคียนจำไม่ได้ประโยคนั้นใช้ชื่ออะไรที่มาดูแลพี่ชายเขาที่ดูแลตัวเองได้ดีมากๆอยู่แล้วอะ พีพีประโยคอืเนี้ยมอืมเออมันแล้วแล้วแล้วยังทำให้เขาไม่รู้สึกว่าถูกช่วงชิงพี่ไปด้วยอ่ะมันโคตรครออืมบแบบเป็นร่มใหญ่มากที่ครอบแบบมันพื้นที่ปลอดภัยอย่างที่เขาว่าจริงก็มันแมงปอย้อนไปปีกบาย้อนมาแล้วงไงอืมันมมันเป็นแมงปอปีกบางเจ้าการปีกสวยไงเไม่เหมือนถือว่าออคือจริงๆแล้วมันเป็นวิธีการเล่าเรื่องอ่ะมันดึงความรู้สึกออกมาในแง่ของงานกวีนิพนธ์อ่ะใชนึกออก่ปะคือบรอืมรยายอืภาพมง่ายๆแต่มันภาษามันสวยจนรู้สึกค่ว่าะมันมันกำลังแบบใช้ภาษาในการวาดถูรูปความสักมพันธ์อะไรอย่างเงี้อืยซึ่งมันดูแล้วรู้มสึกว่ามันดีจังมันดูแล้วรู้บอกว่าสึกแบบมันแบบมันชื่นใจกับคำอธิบายง่ายๆแต่กลายมาเป็นแบบงานวรรณศิลป์สวยๆอย่างเงี้ยบประโยทสวยบทคเดียวดีมันจบได้เลยกับการที่บอกว่าดูแลคนที่ดูแลตัวเองได้ดีอืมอย่างดีอ่ะมันจบเลยว่าความยิ่งใหญ่ของความดูแลนั้นมันทวีคูณขึ้นไปแค่ไหนไม่ต้องเยอะอืมนั่นแหละแล้วด้วยความที่เป็นบทกวีอย่างที่พี่ปอนว่าแหละด้วยความโลเคชั่นมาลังการแบบนั้นและไอการพูดแบบเนี้ยมันเลยมีความรู้สึกว่าตัวละครเขาแผ่อะเขาแผ่รัศมีของเขาว่านี่คืออาณาจักรฉันน่ะ ฉันครอบครองพื้นที่ฉันเอาอยู่หมัดอย่างเงี้ยถ้าภาพชอบภาพเป็นกับป๊อปแหละภาพของที่พี่น้องก็นั่งคุยกันนะแล้วมันเป็น reflection ภาพสะท้อนของตัวละครทั้งสองตัวที่มองกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วชอบ blocking ที่ให้พี่ไปอยู่ข้างหลังแล้วก็น้องอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับพี่ชายที่คอย support อยู่ข้างหลังตลอดแต่น้องเองก็เป็น wind beneath my wing อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ด้วยกันคือเขา support กันและกันนะทั้งตัวทั้งคู่อะตรงนั้นอะก็เลยว่าชอบ blocking ด้วยที่เขาจัดให้นั่งอย่างนั้นเพื่อไม่ใช่ว่า แค่ว่าให้มันภาพมันสวยให้มันไปยืนเนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราตีความในเรื่องแบบลักษณะการนั่งการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกกับบทสนทนาที่เขาคุยกันทั้งสองคนคือพี่ชายก็เป็นคนที่ซัพพอร์ตน้องแล้วน้องเองก็เป็นกำลังใจกับพี่แล้วน้องก็ดีใจด้วยที่เป็นคนที่แบบมาดูแลพี่อีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าชอบภาคเดียวกันตรงนั้นเอชอบฉากแอคชั่นนะสวยเออดูเชื่อดูสวยดีฉากแอคชั่นตัวนั้นน่ะรู้สึกแบบ เออดูดูได้เห็นสกิลของการเป็นแบบเป็นมาเฟียเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แต่ที่สิ่งที่ชอบมากกว่านั้นคือโอเค มันมันน้อยเรื่องอะที่แบบว่าตัวละครหลังๆเริ่มจะเห็นมากขึ้นแหละเริ่มเห็นมากขึ้นก็คือตัวละครที่เป็นตัวนายเอกอะลุกขึ้นมาสู้เองได้เรียนรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชอบมากอะเรื่องที่ผ่านๆมาที่เราได้รีแอคกันไม่ได้เรื่องอะไรนะที่ตัวนายเอกเองก็ไม่ได้แบบรอให้คนอื่นที่ต้องมาช่วยมาต้องมาปกมีป้องสแตนด์อินตัวเองอะ มากMy Stand In ก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ My Stand In ก็รู้สึกว่ามันเป็นมิติใหม่ที่ว่ารู้สึกว่าตัวละครที่เป็นนายเอกเองก็เหมือนกับเป็นตัวละครที่เป็นผู้หญิงไม่ใช่แล้วก็เป็นแล้วเลิฟออฟสีลมนะล่าสุดแล้วเออแล้วสีลมใช่ก็คือรู้สึกว่าตัวที่เป็นนายเอกเนี่ยเขาก็เรียนรู้แล้วก็จะเรียนปกป้องตัวเองได้แล้วก็ปกป้องคนที่ตัวเองรักได้ด้วยอย่างนี้คือสิ่งที่ชอบมากเพราะเราพูดถึงความเท่าเทียมกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ ซีรีส์วายมันเป็น reflection ของสาววายที่แบบมองว่าจริงๆก็คือไดเอทก็คือตัวผู้หญิงแหละพูดง่ายๆอะนะต่อแม้ว่าจะไปเขียนซีรีส์วายเขียนบทละครวายหรือนิยายวายเพื่อให้จริงๆตัวละครก็คือเป็นภาพของผู้หญิงนั่นแหละภาพแทนของผู้หญิงอันนี้ก็คือพยายามยกระดับตัวละครที่เป็นผู้หญิงนะให้ตัวละครที่เป็นนายเอกเนี่ยมันเทียบเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปนั่งรอให้คนอื่นมาปกป้องตัวเองนี่คือสิ่งที่ชอบอืมมีอะไรไหมที่ชอบอืหลายม สิ่งเถอะเดี๋ยวก็พูดไปพูดมาเดี๋ยวก็มันค่อยๆออกมาเองล่ะ ใช่เรื่องโลเคชั่นเนี่ยป๊อปก็พูดหมดแล้วแหละก็เห็นด้วยกับป๊อปทุกประการเรื่องโลเคชั่นการเอาคิพายโลเคชั่นที่ว่าให้มันถ้ามุมกล้องต่างๆนานาหรือว่าจุดที่เป็นบล็อกกิ้งให้เขาดูแบบว่าอลังการยิ่งใหญ่มากขึ้นไม่ใช่แค่เล่าว่ามันยิ่งใหญ่คือบางทีอะเล่ามันบอกเป็นแบ็กกราวด์ให้เรารับรู้ว่าตัวละครยิ่งใหญ่อย่างนี้แต่เนี่ยทั้งภาพและองค์ประกอบต่างๆที่เขาเอามาใช้อะมันเห็นจริงๆว่าตัวละคร มันยิ่งใหญ่มันมีความอลังการมันเป็นคนที่รวยอย่างนู้นอะไรอย่างเงี้ยมันเทคนิคหลายๆอย่างเอามาเล่าร่วมกันอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่นวนิยายเราคือเราอ่านเราต้องจินตนาการเองแต่เนี่ยมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งมันคือซีรีส์เป็นหนังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกองค์ประกอบที่มันจะทำให้มันดูอลังการมากขึ้นทั้งภาพทั้งเสียงต่างๆนานาหรือการบล็อกกิ้งการถ่ายเนี่ยมันทำให้สิ่งที่เขาต้องการจะพูดน่ะมันดูยิ่งใหญ่มากขึ้น ตรงนี้คือถือว่าการใช้องค์ประกอบครบทุกด้านในความเป็น audio visual อย่างแท้จริงอ่ะให้พี่ปอนบ้างแต่เพื่อจะนึกถึงอื่นออกขออภัยพอดีเมื่อกี้คือแบบแวบขึ้นมาว่าจะถามคำถามเลยคุณเอกก็เลยรีบพิมพ์ไปก่อนกลัวลืมเรื่องคือตอนนี้กลัวลืมก็เลยบอกว่าอาจจะขาดหายไปบ้างมันลืมระหว่างการเลยนะวัยเนี้เอยออาจจะขาดใช่หายไปบ้างระหว่างการฟังการคุยเรื่องคลิปนี้นะครับแต่ว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วว่าเอาอันนี้เป็นหลักก่อนนะคืออันนี้ขอสารภาพตามตรงว่าจริงๆแล้วในพาร์ทเนี้ยใน EP 3เนี้ยพี่รู้สึกว่าอินโฟ a t ชันมันเยอะ อืมอินโฟ a t ชันมันเยอะแบบเยอะเลยล่ะเพราะว่าอินโฟ a t ชันต่างๆนานามันไหลมาจากบทของลูกพีชอืมมันจะมีการพูดเรื่องราวของอ่ะความสัมพันธ์และความสัมพันธ์ของเขาเองกับตัวลูกพีชเองกับคุณทีเองใช่ไหมตัวลูกพีชกับลูกพลับอะไรเงี้ยเอ่ออะไรคือแล้วก็ครอบครัวอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือความเข้ามาของแต่ละอันน่ะมันค่อนข้างจะแล้วน้ำหนักไม่ใช่น้ำหนักจะบอกว่าอะไรคือโทนของการเข้ามาของอินโฟเมชันน่ะมันเป็นโทนที่มันเป็นแบบนึกออกไหมแบบเนี้ย ไหลมาไหลไหลต่อเนื่อมานิงไหลต่อเนื่อง่งๆอืมโดยวิธีการเล่นโดยลักษณะของตัวละครที่เป็นลูกพีชเป็นคนให้อินโฟเมชันมาอะไรเงี้ยเพราะว่าทำไมต้องเป็นลูกพีชเพราะว่าลูกพีชคือในตัวในตัวละครในความเป็นตัวละครเนี่ยมันมีความสเตเบิลสุดในพาร์ทของทั้งการอารมณ์อะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าตัวแล้วบทมันผ่านมาไหลมาโดยตัวละครตัวเนี้ยมันจะมีความน่าเชื่อถือที่สุดแล้วก็รวมถึงมันสามารถส่งถึงได้อะไรเงี้ยแล้วก็เอาเข้าจริงแล้ววิธีการเล่นของภูวินน่ะคือกับการที่สเตทเมนต์ต่างๆที่มันไหลผ่านเข้ามาในตัวละครแล้วตัวละครตัวนี้ต้องเป็นคนพูดแล้วก็เป็นคนที่ทำให้ความเชื่อระหว่างตัวละครกับคนดูมันใกล้ชิดกันมากๆอะไรเงี้ยเขาแฮนเดิลได้แต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าพอพอมันอยู่ในพอมันอยู่ในสเตจที่บอกว่าหูวันเนี้ยมันเป็นอินฟอร์เมทีฟอะมันเป็นวันสำหรับยกเครื่องเรื่องข้อมูลต่างๆนานามาให้ทั้งหมดอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าแน่นอืมแน่นแน่นแต่ด้วยความที่เขาเอาไปขยายกับภาพที่มันแบบ
มันมีบทแบบเนี้ยมันมีบทที่มันทำให้เรารู้สึกว่าต่อให้แน่น แต่ว่าวิธีการวางบทของเขาไม่ได้วางบทที่มันเป็นบทละครที่มันพูดออกจากปากซีรีส์ปกติ แต่ว่ามันมีการพูดบทที่มันสามารถสร้างสร้างภาพให้สวยงามได้ด้วยบทอะนึกออกปะมันก็เลยรู้สึกว่าอ๋อโอเคมันมีเลเยอร์แบบเนี้ยขึ้นมาทำให้เรารู้สึกได้ว่าในบทไหลๆแน่นๆที่มันเยอะเกินไปขนาดเนี้ยแต่ว่ามันมีการวางบทให้ระดับของบทหรือระดับของคำพูดต่างๆนานามันมีความแตกต่างกันอยู่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่องว่างที่มันสามารถแบบพอหายใจจินหายคอตนากาได้รนึกออกไหมเพิ่มต่อคือไปได้ด้วยมันไปต่อได้แล้วก็มันขยายผลในมิติเชิงลึกได้อีกอะไรเงี้ยส่วนตัวพี่ก็เลยรู้สึกว่าถ้า informative ขนาดนี้แล้วมีเลเวลของการทำให้บทมันมีความหลากหลายขนาดนี้พี่ค่อนข้างโอเค เพราะว่าถ้าสมมติไหลมาแบบว่าเป็นอินฟอร์เมทีฟแบบเดียวแล้วก็ไหลมาแบบเดียวแล้วก็พูดบทแบบเดียวโดยที่ลักษณะเนื้อหามันเป็นเรื่องราวแบบเดียวแบบเนี้ยอันเนี้ยพี่อาจจะแบบน่าจะอาจจะยังเข้าใจพี่ไหมหมายความว่าคือดูวิธีการพูด แน่นแต่ไม่ยัดเยียดประมาณนั้นถูกเพราะว่าอืเอาเข้าจริมงแล้วมันเหมือนกับเส้นเรื่องอะเนาะพอมันเข้ามันต้องทำมาแค่4 พาร์ทอะพอมันเป็น4 พาร์ทปุ๊บมันสี่ไม่ใช่4 พาร์ทมันเป็น4 ตอนปุ๊บอะขยายขึ้นมาใหม่อะโดยที่มันเป็นแบบว่าเขาต้องการเก็บประเด็นอะไรในตั้งแต่มีสติหน่อยคุณทีอะนึกออกมาจนกระทั่งมาขยายผลตรงนี้ปุ๊บแล้วรวบให้มันอยู่ภายในสี่ สี่ EP อย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็มันก็สั้นนะ อืมสั้นนะแล้วก็มันต้องมีซีนที่แบบว่าเฮ้ยมันมีขยายความสัมพันธ์ของลูกพีชกับคุณทีเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วขยายความสัมพันธ์ของอีกคู่อื่นอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่ก็รู้สึกแบบว่ามันโอเคแม้แล้วก็การที่มันทำเข้ามาปุ๊บแล้วมันมีการเบรกอารมณ์โดยการที่ให้โมกไปคุยกับคุณทีด้วยภาษาแบบเพื่อนอะ นั่นอืมแต่ยังต้องคับแล้วมันมีความแบบอันเนี้ยมันทำให้มันดูให้มันทำให้เนี่ยมันมีอินโฟเมชันต่างๆนานาที่มันต้องไหลผ่านตัวละครอย่างพีชเนี่ยมันถูกเบรกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันมีสล็อตให้แบบให้เบรกให้บางช่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วการหยอดคู่ของเอ่อเอมี่บอนนี่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอืมันรู้สึกว่ามมันดูแบบสร้างความหวานอีกอีกมิติหนึ่อีกวีงเลยนะ ใช่อีกเออฟิลมันมีความแบบตัวเล็กตัวน้อยอ่ะตัวเล็กตัวน้อยในความตัวเล็กตัวน้อยจริงๆกับในความปอนภูวินมันดูตัวเล็กตัวน้อยในความแบบว่าจากร่างจำแรงอ่ะยักษ์กลายมาเป็นแบบว่ากุมารทองอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมากับว่าพวกนั้นน่ะแต่ในความแบบตัวเล็กตัวน้อยของวันนี้เอมี่บอนนี่อ่ะมันเลยกลายมาเป็นแบบว่าชวนให้แบบกลิ่นมันหอมมันอวนมันอบอุ่นอ่ะนึกออกปะ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งหวานช่ำอะไรเงี้ยอารมณ์แบบประมาณนั้นมันเลยดูแล้วรู้สึกว่ามันดูครบเครื่องเรื่องความรู้สึกแบบเชิงมิติของความสัมพันธ์ของตัวละครเนาะอืแล้วมีมคู่ของโลโมกอย่างเงี้ยอืมเข้ามาที่ค่อนข้างจะทำให้ไปในทางที่หนัก มีความแต่บทเท็กซ์แต่ว่าบอืมทมันถูกบิดแล้วก็บอกด้วยความน้ำหนักการงัดง้างกันระหว่างน้ำหนักของหัวใจหน้าที่และความรู้สึกอะไรเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยมันมาแล้วมันดูว่ามันเป็นสามเหลี่ยมทองคำอ่ะคนหนึงมันหวานแต่คนหนึงแบบว่าบิทเทอร์สวีทอ่ะนึกออกปะอย่างแบอืมบความความอืมความโมกโลมอะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบว่ามันปืนเปิลมีการทำร้ายนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่อีกคนนึง อีกคู่หนึ่งเป็นเรื่องของแบบการโชยกลิ่นหอมหอมอ้วนๆหวานอะไรอย่างเงี้ยมันเลยรู้สึกแบบเฮ้ยมันครบองค์ดีจังในความมวลนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนเรากัดช็อกโกแลตคำหนึ่งแล้วแบบตอนแรกมันมีความแบบขมตื้อของบิตเตอร์สวีทของเนื้อช็อกโกแลตดาร์กสุดๆอะไรเงี้ยแต่สักพักหนึ่งมันจะมีความแบบกลิ่นของช็อกโกแลตตีขึ้นจมูกแล้วอีกหน่อยหนึ่งมันจะมีแบบนมมาเบรนทำให้ละมุนไม่ไปหมด พูดแล้วอยากกินช็อกโกแลตเลยป่ะอ่าอืมคือคือมันเลยนี่กลายมาไม่ปล่อยให้มันหิวรอบดึกมันไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็นเบสเป็นมิดเดิลหรือไฮโน้ตก็แล้วแต่เนี่ยมันดูแล้วกลมกล่อมมันเข้ามาในพาร์ทที่น้ำหนักมันกำลังพอดีในขณะที่ก่อนหน้านี้พี่รู้สึกว่ามันแน่นอึดอัดแต่พอเขามีแบบการขยายรูปของบทที่มันทำให้รู้สึกสวยไปกว่าระดับปกติขึ้นมามีการหยอดของแต่ละคู่มีการเบรกมีช่วงตอนอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแบบชื่นใจว่าว่าว่าเราไม่ได้ถูกยัดเยียดเนื้อหาเพราะว่าเรากำลังดูเรื่องที่เขากำลังเล่าไปตามโมเมนตัมของการเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกขอว่าพอดีขอเสริมของพี่ปอนตรงไอเรื่องน้ำหนักของแต่ละคู่อือ่ะมเขาก็ทำได้ดีในการมันไม่ได้แบบว่าคู่นี้เสร็จแล้วตัดไปคู่นั้นแล้วตัดไปคู่นี้แต่เขามีเส้นที่โยงกันทั้งหมดอะเริ่มจากเรื่องของบอนนี่กับเอมเอมมี่มี่ใช่ไหมบอนนี่ในเรื่องคือไม่มีครอบครัวคือในอืมอืมการเชื่อมโยงทั้งหมดมันคือเส้นของคำว่าครอบครัวแหละที่มันคอืมล้องไอ้คู่รักทั้ง3 คู่เนี่ยไว้ด้วยกันแต่ในการส่งผ่านจากเรื่องของคู่หนึ่งไปอีกคู่หนึ่งอะ มันไม่ใช่แบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บจบแล้วก็ตัดโชะไปโผล่อีกคู่หนึ่งไม่ใช่แบบนั้นไงอืมันมีการส่งมเรื่องครอบครัวไปก่อนนะส่งเข้าไปที่สุสานแล้วก็ส่งเข้าไปที่คู่โมกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็กลับมาที่คู่พี่น้องวนกลับมาที่เรื่องครอบครัวซึ่งแบบว่ามันมันกลมกล่อมมันแน่นจริงเข้าใจเลยอย่างที่ปอนว่าหูเนื้อแบบเนาะมันแต่ว่าทำได้ลงตัวในใช่ในในอีพีเนี่ยในการเล่าเรื่องใช่มีอืมความฉลาดในการเล่าเรื่องและการใช้ภาพขยายและคำพูดในบทที่สั้นแต่มีนิ่งเยอะอ่ะอืมมันเป็นมันต้องขภาษากมวดปมแล้วแหวีอ่ะละเป็นรองอีพีสุดท้ายแล้วไงอืมมันต้องแบบอืมต้องหาเรื่องให้มันไปให้ต้องใมันหญ่ต้องเป็นพาๆหน่อยแนกอะอืมต้องจัดการแล้วล่ะแล้วแล้วเขาเรื่องสีพาไปแตะสันได้ดีไม่มีเพลียงพล้ำเลยในอืมเรื่องโปรดักชันแบบเลิศอืม จะไม่ชมเรื่องโลเคชันแหละฉันพอเพราะว่าตั้งแต่มีสตินะคุณทีละดีทุกออืย่างดีทุกโลเคชันมเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าชอบเหมือนกันอย่างหนึ่งคือพี่รู้สึกว่าฉากที่มันดูแล้วหูตรงหน้าแบบบาโคนี่ตรงนั้นมันดูแบบคองอืเคิร์มากมคือมันดูแล้วรู้สึกแบบ พี่น้อง2 คนจะไปยืนทะเลาะกันตรงนั้นนะแต่ก่อนหน้านั้นคือที่แบบที่วิลเลียมยืนอ่ะมันดูโหเท่จังเลยโรมยืนอ่ะมันดูแบบโอ้โหเขาดูเป็นว่าที่ number one อ่ะมันใช่เขาสับที่เดียวกันกับตอนกลางคืนที่ชื่อดาวไหมยืนไม่ยืนใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะชื่อดาวคือที่คาลืออ่คือาอันเนี้ยคือที่ตึกออฟฟิศตึกออฟฟิศที่มันเป็นแบบว่าเป็นแบบเส้นขนัดอบฟ้ามากมีแต่เรื่องราวมีแต่ตึกมีแต่อะไรพวกอย่างอืมนี้ไงแล้วเจออันนั้นนะพี่รู้สึกแบบมันเขาคือการยืนเส้นตรงนั้นน่ะมันโอ้โหมันเท่มากมันกลายมาเป็นแบบว่าคือคนนี้แหละคือผู้น่ะคือผู้ที่จะสามารถขึ้นไปเป็น number one แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยวิธีการยืนโปสเตอร์เขาพี่ว่ามันแบบลักหมุนเลี่ยมนะ เรือถ่ายงัดอืมนิดนึงอะไรอย่างอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วตอนที่ปอนเดินเข้าไปมันเห็นมันให้เอฟเฟกต์อืมมันให้เอฟเฟกต์ว่าแบบการเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วมันมันการทะเลาะกันกับพี่น้องตรงนั้นมันโอเคมันโลเคชันมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่กำลังจะบอกว่าอยากจะใหญ่ใจต้องเหี้ยมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาคือมันดูแล้วรู้สึกแบบเออเขาเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นกับคนที่เป็นมีฐานะแบบนี้ อืมนึกออกมาที่มันบอกอะถ้าไปนั่งคุยกันในห้องจ้องง้อง2 คนพี่ว่าไม่ได้นึกออกปะภาพแบบไม่นี้มันจบเลยนึกออกปะภาพอืแบบนี้มันมจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็คือตัวละครอย่างโรมมันจะไม่มีบารมีทันทีอะซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่โลเคชันอะสร้างบารมีให้กับโรม มันคือประกาศศักดิ์วิธีการปกครองของเลยแล้วว่าบอกพี่ว่าน้องคู่นี้ว่าว่าว่าคนที่จะขึ้นมาเป็นเบอร์ 1ของอาร์ซานีอ่ะเขาสามารถทำอะไรได้บ้างอืเขามเขาอยู่จุดไหนของโลกใบนี้อะอืมมันเลยพี่รู้สึกว่าว่าโลเคชันมันไม่ใช่แค่ตัวที่จะมาบอกว่าสวยจังเลยเลือดสายมันดีแต่มันเนี่ยมันเป็นอีกมิติหนึ่งของตัวละมีคความหมารที่มันยมันมีความสำคัญจริงๆนะไม่ใช่ไม่สำคัญอะไรเงี้ยคือทุกอย่างองค์ประกอบที่เราเห็นใน1 ซีนอ่ะมันเยอะมากแหละใช่บางทีถ้าไม่ได้มาจับแยกอืม ส่วนมันก็จะไม่เห็นว่าโอ้โหพอมันประกอบร่างแล้วมันส่งผลขนาดไหนถูกอืมถูกดีถูกครับดีแล้วก็ใช่คือใช่เขาเลือกคือพี่ว่าเรื่องเนี้ย time and space อะเขาแม่นอืมคือเขาเลือกใช้ timing ที่ดีสำหรับการเขียนบทร้อยเรื่องการหยอดของตัวละครนั่นนี่นู่นเงี้ย space ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่หรือ space ระหว่างความใกล้ชิดของความสัมพันธ์ของตัวละครใดๆก็แล้วแต่ความ space ระหว่างลูกพี่ลูกพับกับครอบครัว space ระหว่าง พี่น้องอย่างโรมอืกับมอ่คุณเคียนอย่างเงี้ยพิธีอย่างเงี้ยคือมันมีสเปซที่ถูกต้องอ่ะนึกออกปะใช่คือในพื้นที่ของตัวของเขาเองอะไรเงี้ยแล้วสเปซแต่ละที่อ่ะคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่ามันไม่แข่งกันมันรวมกันแล้วมันสร้างยูนิตี้คือพอมันถูกต้องเรื่องความ time and space ที่มันถูกจริงๆไง อืมมันจะไม่มีการแข่งกัน มันจะไม่มีแบบว่าทำไมแอร์ไทม์เยอะแอร์ไทม์น้อยทำไมแบบอืต้องใช้มแอร์ไทม์ตัวนี้ไปเล่าเรื่องตัวนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมตัวนี้มาดรอปอะไรเงี้ย
พอพอทำแอนด์สเปซมันถูกต้องการเล่าเรื่องมันถูกต้องวิธีการช่องว่างระหว่างตัวละครมันมีจริงอะไรเงี้ยมันจะทำให้ทุกตัวละครนะโดดเด่นในพื้นที่ของเขา อืมอืมความรู้สึกนะอืมของพี่ก็ดูแล้วแบบมันมันมีมวลของความสุขความสนุกตลอดเวลาใช่อะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งว่ามันคือการที่เราไปนั่งแบบหรือพูดถึงเรื่องคุณพ่อคุณแม่ที่เสียไปแล้วอย่างเงี้ยสมอืมติอย่างเงี้ยมมันไม่มีความอะไรที่มันน่าจะต้องมานั่งแบบนึกออกปะ ต่อกลับมาได้หรือใส่ตรงนี้กลับมาได้เนี่ยคือเขาเล่นพื้นที่ตรงเนี้ยคือเขาให้โอกาสตรงนี้ของตัวละครที่ถ้ามันเป็นพื้นที่อื่นนะมันก็ไม่สามารถจะเกิดเรื่องราวเหล่านี้ได้อีกถูกไหมอีกอืมอันหนึ่งพอพี่ปอนพูอืดถึงมสเปซตรงสุสานอะ อืมชอบบทพูดของตัวบอนนี่มากที่บอกว่าถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เจอครอบครัวที่ดีนะอ่ะอืมมันสองอืมมีนิ่งนะก็คือเท่มากเนาะขอให้คนคนนี้ได้ไปเจอครอบครัวที่ดีแต่อีกอืมีมนิ่งหนึ่งคือในชาติเนี้ยฉันได้เจอครอบครัวที่ดีแล้วอ่ะอืมเอออืมคือพี่ว่าคือตัวอย่างที่บอกแหละบทมันมันแทบจะเป็นอีพิกละในบางช่วงบางตอนของตัวละครที่พูดออกมามันมันให้ความหมายที่มันมากกว่าคำพูดที่เขาพูดมา มันมีเลเยอร์ของวรรณกรรมที่เป็นเชิงแบบบทกวีเข้ามาเลือกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้มันแบบอยู่ในปากของตัวละครเนี่ยมันก็รู้สึกดีจังเลย ดีมันมีมิติที่มันแบบสวยดีสวยดี ก็ประมาณนี้อะของที่ความรู้สึกพี่นะดอกเตอรเหมือนอยากจะพูดอะไรยังมีกะปิหนึ่งใช่ไหมว่ามาไม่มีแล้วเมื่อกี้ไม่มีกันก็ก็หมดแล้วล่ะก็อืเห็นด้วยมทุกประการเห็นด้วยทุกประการเหมือนอะไรกันของพี่เงี้ยมันก็ครบก็เห็นด้วยครบเหมือนรสมันเรื่องครบทุกรสครบทุกอย่างอะแล้วก็ชอบกันแม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายยังอุตส่าห์เก็บอะไรมาให้เราอีกนะเอคู่สุดท้ายอยู่อเก็บมาให้เรานิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการแซวกันเองซึ่งมันก็ไม่ได้หลุดจากไอคอนเซปต์ของเรื่องใช่ใช่ไหมอ่ะตัวละดูซิมีคนจะให้เราไปเล่นซีรีส์ทั้งสองคนไปแคสด้วยแล้วเราเองก็เพิ่ง react เทรลเลอร์เรื่องที่น้องๆทั้งสองคนจะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยคือว่าเขาเก็บรายละเอียดดีแล้วก็ยังรักษาคอนเซปต์ของเรื่องได้ไม่ใช่แบบใส่อืเข้ามาปุ๊บแล้วมก็มันกระโดดออกไปเออทีเดียวมันดูแม้ว่าจะ ขายของมีชั้นเชิงอ่ะใช่แล้วมันก็คือใช่ไหมตอนมันอยู่ด้านหลังแล้วอะคือมันจบไปแล้วอะขึ้นชื่อคุณเอ็กซ์ไปร้อยแล้วก็ตีแถมเข้ามาปุ๊บแต่แถมเข้ามาได้ก็ไม่ใช่โดดออกมานะยังอืมคงเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องด้วยไม่ได้แบบว่าโดดออกมาทีเดียวอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าเขารายละเอียดเขาเก็บรายละเอียดค่อนข้างจะดีเลยไม่ใช่เพราะว่าเป็นอีพีน้อยนะจริงๆแล้วอะอีพีน้อยถ้าเกิดคนทำงานไม่ละเอียดมันก็ออกมาไม่ละเอียดจริงๆนะต้องบอกว่าอือีพีน้มอยแต่การมีการวางแผนและการเห็นว่ามีการวางแผนทั้ง บทต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยคือเราได้ดูทั้งซีซั่นแรกแล้วก็มาดูเนี่ยภาคพิเศษของเขาเนี่ยภาษาพูดการแสดงจากเชิงต่างๆแล้วเนี่ยมันนี่เพียงพล้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคพอมาดูกับปากทีเราก็ได้ดูในมิติอื่นๆด้วยเนาะฟังป๊อปพูดฟังพี่ปอนพูดเรื่องของการแสดงการที่เป็น occupy สถานที่ต่างๆนานาเนี่ยก็ยิ่งแบบทำให้รู้สึกว่ายิ่งดูก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่อะไรเงี้ยเรื่องการแสดงเราพูดถึงแล้วเพราะว่าเราก็ชมการแสดงน้องๆกันมาหลาย EP แล้วก็อย่างที่คอมเมนต์หนึ่งที่ไปอ่านแล้วว่าพี่ๆคงจะภูมิใจเนาะที่เพราะว่าเห็นพี่ๆ react ตั้งแต่เรื่องตั้งแต่ปลายฟ้าน้องๆตั้งแต่ปลาบนฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็บอกภูมิใจจริงๆต้องบอกภูมิใจมากทุกคนแม้กระทั่งพี่ออฟที่ไม่มาวันนี้ก็ภูมิใจในตัวของน้องๆสองคนว่าน้องๆมาไกลพัฒนาได้ดีมากปอนเล่นให้เชื่อจนแบบว่าโอ้โห เอรู้สึกว่าปอนโตอกว่าภูวินเยอะมากเรื่องนี้ดูโตจริงๆอะไรอย่างเงี้ยพร้อมที่เป็นคนที่ปกป้องตัวโตกว่าแล้วก็ความรู้สึกก็โตเป็นผู้ใหญ่มากกว่าในบางอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกดีแล้วก็นั่นแหละมีความสุขที่ได้มาเรียกเรื่องนี้แหละเนาะขอบคุณนะครับขอบคุณดรขอบคุณพี่ป๊อปดีจังเลยอ่ะดีจังเลยจริงๆพอมันดูปุ๊บแล้วยิ่งกว่าป๊อปพอเราได้มาพูดมาคุยเนาะอันนี้พี่ว่าจริงๆแล้วพวกเราโชคดีเนาะที่เราถูกบ่มเพาะแบบนี้มาตั้งแต่แรกว่าพอไปดูอะไรมาแล้วมาคุยกันพอไปอืมดูอะไรมาแล้วมามาเล่ามาบอกกันหน่อยว่าแบบได้อะไรหรือว่าสงสัยอะไรหรือแม้กระทั่งแบบว่าอยากคุยเรื่องอะไรในประเด็นในสิ่งที่เราเห็นมาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆอย่างหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วอย่างที่ดรบอกพอเราไม่ได้รู้ทุกเรื่องพอเรามาฟังแล้วมันรู้สึกแบบโอ้โหใช่ว่าไอ้เป็นการแบบนี้มันได้เปลี่ยนมันในขณะเดียวกันเราก็พูดในสิ่งที่เราอยากพูดหรือว่าพูดในประเด็นที่เรามีแบบความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็อืมยิ่งทำให้เราแน่นกับ
ซีรีส์นั้นๆหรือว่าผลงานชิ้นนั้นๆมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกดีทุกครั้งที่หลังจากที่เราได้ดูแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอซีรีส์มันเขาเขากลั่นขนาดนี้ออกมา มันกลายมาเป็นผลงานทางศิลปะที่มันมีชีวิตด้วยกันในแขนงของซีรีส์นึกออกไหม อืม แล้วเราได้มาพูดถึงผลงานศิลปะเรื่องหนึ่งอ่ะมันโคตรมีความรู้สึกดีมีความสุขมากๆเลยเออแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะฮะฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะเพราะว่าเราได้จะมีสัมภาษณ์คุณเอ็กซ์นะ อื นี่ ม คือ อ่า ผู้ที่เป็นคนสรรสร้างลมหายใจให้กับตัวละครที่แท้จริงเลยล่ะอื เดี๋ยว ม เราไปคุยกันต่อกับคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ใช้เวลาร่วมกันกับพวกเราเนาะขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณมากไปกว่านั้นคือการสนับสนุนที่ได้จากทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนนะครับเพื่อโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะจ๊ะหรือว่าการกด subscribe ไลค์หัวใจแชร์ก็แล้วแต่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางใน ครั การ บ สนับสนุนพวกเราเช่นกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ GMMTV มากๆอีกครั้งนะครับสำหรับ ใช่ เป็น จะบอกว่าไงเดียกระเป๋าโดราเอมอนเลยล่ะเขาหยิบอะไรขึ้น อื มา ม มันก็มีความสุขหยิบอะไรขึ้นมาก็เจอหยิบอะไรขึ้นมาก็ทำให้รู้สึกดีจริงๆนะครับขอบคุณ GMMTV มากๆครับวันนี้พวกเราสามคนต้องลากันแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ ดี สวัสดีครั ค่ะ บ บ๊ายบาย บ๊ายบาย